ต่อไปจะเป็นการหาผลรวมนะคะอันนี้หาผลรวมในแนวนอนนะคะเราต้องการใส่ผลรวมของสัปดาห์ที่1ถึงสัปดาห์ที่4นะคะในช่องรวมตรงนี้นะคะพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับก่อนพิมพ์สูตรทุกครั้งนะคะให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปก่อนนะคะเสร็จแล้วพิมพ์สูตรลงไปสูตรหาผลรวมก็คือ sum นะคะ sum sum วงเล็บเปิดแล้วเลือกส่วนที่ต้องการหาผลรวมนะคะก็คือคลิกค้างนะคะคลิกค้างตั้งแต่สัปดาห์ที่1มาจนถึงสัปดาห์ที่4นะคะเสร็จแล้วปล่อยใส่วงเล็บปิดกด enter 1 ครั้งนะคะอันนี้คือการหาผลรวมในแนวนอนนะคะต่อไปหาผลรวมในแนวตั้งนะคะใช้สูตรเหมือนกันใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ sum วงเล็บเปิดนะคะลากตั้งแต่คนแรกนะก็คือ first นะคะลากลงมาจนมาถึงตุ๊กตานะคะปล่อยแล้วก็ใส่วงเล็บปิดกด enter 1 ครั้งนี่ก็คือการหาผลรวมโดยใช้สูตร sum นะคะ